สวัสดีครับทุกท่านวันนี้จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ AI ที่ช่วยให้ทุกท่านเรียนได้ดีขึ้นทำงานได้ง่ายนะครับและที่สำคัญใช้งานง่ายนั่นคือ poe.com หรือ po.com เป็นแพลตฟอร์ม AI ที่ใช้งานได้ง่ายช่วยในการเรียนได้ดีและที่สำคัญเรายังสร้างแชทบอทได้วันนี้นะครับจะขอแนะนำดร.วรสวงร่วงจินดาผู้อำนวยการสำนักการจัดการศึกษาออนไลน์ผู้เชี่ยวชาญด้าน AI ของเรานะครับครับสวัสดีครับคุณรัตพลสวัสดีครับอาจารย์ครับวันนี้มีเรื่องมาปรึกษาอาจารย์นะครับเกี่ยวกับ poe.com หรือ po.com มีข้อสงสัยอย่างหนึ่งนะครับอาจารย์ว่าทำไม poe.com กับ ChatGPT ต่างกันตรงไหนครับอย่างนี้เราทุกคนอยู่ในโลกนี้ถ้าเกิดว่าเราไปที่ประเทศอื่นเราก็พูดกันคนละภาษาใช่ไหมครับแต่สุดท้ายมันก็คือภาษาเหมือนกันในโลกของ AI ก็เหมือนกันครับมันมีคนให้บริการ AI หลายเจ้าหนึ่งอาจจะชื่อว่า ChatGPT เจ้าหนึ่งอาจจะชื่อ Gemini เจ้าหนึ่งชื่อ Claude เจ้าหนึ่งชื่อ Perplexity เห็นไหมมันก็คือภาษาที่มันแตกต่างกันใช่ไหมครับ po หรือ poe.com เนี่ยก็กึ่งแบบนั้นแหละเพียงแต่ว่ามันมีบริการพิเศษเสริมให้นั่นก็คือเมื่อเราใช้ poe.com เนี่ยนะเราจะสามารถเลือกได้ว่าภาษาที่จะใช้เนี่ยเราอยากได้ภาษาอะไรเช่นเราอยากได้ภาษา ChatGPT เราอยากได้ภาษา Gemini เราอยากได้ภาษา Claude เหรอเราเลือกได้หมดเลยโดยการไปที่เดียวเลยครับคุณรัชพลเก่งไหมครับผมก็ดีครับอาจารย์ครับน่าจะใช้งานได้ง่ายอีกอย่างหนึ่งน้องๆที่นักศึกษาของเราสามารถที่จะเรียนได้อย่างง่ายนะครับมีตัวช่วยให้แล้วมี AI ช่วยงานได้นะครับคราวนี้นะครับ poe.com นะครับอาจารย์หรือ po.com เนี่ยเหมาะกับใครครับอาจารย์โอเค poe.com เนี่ยใครก็ใช้ได้นะครับขอให้เปิดคอมพิวเตอร์ได้ต่อเน็ตได้ล็อกอินเข้าไปใช้แล้วก็จะมีตัวช่วยชั้นดีได้เลยครับแล้วก็อันนี้นะอำนาจอยู่ในมือเราจะเลือก AI ตัวไหนมาทำงานให้เราเนี่ยเราเลือกได้เลยอันนี้ไม่เหมือน ChatGPT นะเพราะ ChatGPT ก็คือบริการของ ChatGPT เป็นหลักใช่ไหมครับ Gemini ก็คือ Gemini เป็นหลักครั้งเนี้ยถ้าเราเข้า poe.com เนี่ยเราเลือกได้เลยเจ๋งมากเลยครับคุณรัชพลครับฟังแล้วดูแล้วน่าสนใจมากเลยครับอาจารย์คราวนี้ผมมีปัญหาอย่างหนึ่งถ้าผมมีแค่แท็บเล็ตอย่างเดียวหรือมีแค่โน้ตบุ๊กอย่างเดียวผมก็ใช้งานได้เขาได้ไหมครับตรงนี้ครับคุณรัชพลคุณปัญหาเยอะมากเลยนะจะบอกเลยครับว่า poe.com เนี่ยเขาผ่านเว็บก็ได้หรือถ้ามีมือถือสมาร์ทโฟนนะหรือแท็บเล็ตก็มีแอปพลิเคชันทั้งค่าย iOS และ Android เลยลงได้เหมือนกันดังนั้นจะใช้เว็บเบราว์เซอร์หรือจะใช้แอปพลิเคชันทำได้หมดเลยอันนี้เป็นแบบนี้เลยใช่ไหมครับอาจารย์แบบที่เป็น QR code ว่าถ้าผมจะใช้ pro.com ผมก็สแกนตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับใช่เนี่ยแปลว่ารู้อยู่แล้วนะเนี่ยมาหลอกถามผมใช่ไหมนี่นี่เลยนี่เข้าผ่านเว็บก็ไปที่ poe.com นะครับต่อให้เป็นมือถือนะก็เข้าได้นะ poe.com นะครับหรือใครจำไม่ได้ก็ po.com นะครับแล้วก็ถ้าเข้าผ่าน Android นะก็เนี่ยครับแล้วก็ถ้าเข้าผ่าน iOS อันขวาสุดถูกต้องนะครับคุณรัชพลครับผมครับคราวนี้นะครับมาพูดถึงการใช้ pro.com ตรงนี้นะครับเราจะใช้งานกันยังไงครับอาจารย์เพราะว่าผมไม่มีความรู้พื้นฐานตรงนี้ได้เลยครับอาจารย์เอาอย่างนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปลองใช้เลยจับมือทำเลยดีไหมคุณรัชพลดีครับผมครับอาจารย์ครับไปดูหน้าจอผมกันเลยครับครับเอาละครับคุณรัชพลครับเดี๋ยวการเข้าไปดูหน้าจอของผมเนี่ยนะครับผมต้องบอกเลยว่าในตอนนี้ผมใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับคุณรัชพลซึ่งถ้าใครใช้ PC ก็เหมือนกันเลยนะครับจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือ PC ก็เหมือนกันนะครับแล้วเมื่อเราเข้าไปนะครับเราก็จะพิมพ์ poe.com เขาจะพาไปสู่หน้าเว็บที่ณตอนนี้ครับที่เราบันทึกเนี่ยมันเป็นแบบนี้แหละครับคุณรัชพลจะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะล็อกอินเข้าใช้งานได้ง่ายๆเลยนะครับใครมี Gmail ถ้าเป็นศรีปทุมนะก็จะเป็น @spumail.net หรือ @spu.ac.th กดเข้าไปที่นี่เลย Continue with Google ถ้าใครใช้ iOS นะครับก็สามารถที่จะ Continue with Apple แล้วก็ใช้ Apple ID ได้ใครก็ตามที่ไม่อยากจะผูกบัญชีกับ Google หรือว่า
Apple ID ก็พิมพ์อีเมล address ตรงนี้เข้าไปนะครับเขาจะส่งลิงก์ให้เราไป verify แล้วก็ตั้ง password เองได้หรือถ้าตรงนั้นไม่เอาเลยนี่เลยครับใช้เบอร์มือถือนะครับคุณรัฐพลก็จะสามารถที่จะใช้บริการของเขาได้ในหลากหลายรูปแบบสะดวกไหมครับคุณรัฐพล ครับผมอันนี้ถ้าเป็นผมก็คงเลือกใช้ Google ครับง่าย ได้เลยวัยรุ่นเนี่ยคุณรัฐพลชอบใช้ Google ใช่ไหมผมกด Continue with Google นะครับแล้วก็เลือกบัญชีที่เราได้บัญชีใช้นะครับของ Google นะกด Continue เพื่อยืนยันการเข้าใช้ครับคุณรัฐพลครับเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมพร้อมจะใช้งาน poe.com ทันทีเลยง่ายไหมครับ มันสะดวกได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับอาจารย์ใช่แล้วมันง่ายมากเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับคุณรัชพลหน้าจอเขาเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2ส่วนหลักๆครับส่วนซ้ายมือซึ่งเดี๋ยวผมจะมากล่าวถึงนะครับกับส่วนตรงเนี้ยนะครับให้เราสามารถที่จะพิมพ์ถามได้เหมือนกับ ChatGPT หรือ Gemini เลยแต่ข้อแตกต่างก็คือตรงนี้ครับคุณรัชพลคุณเห็นตรงนี้ไหมคำว่า Assistant ตรงนี้ครับนะครับตรงนี้นะครับคือ AI ค่ายของ O เองนะครับเราก็สามารถพิมพ์คำสนทนาไปได้เลยครับสวัสดีครับผมอยากทราบประวัติของประเทศไทยเทียบกับประเทศอินเดียสมมุตินะครับสะกดผิดเล็กน้อยไม่เป็นไรนะตรงนี้ครับคุณรัชพลก็พิมพ์เหมือนกับเราแชทใน ChatGPT หรือใน Gemini หรือใน Claude หรืออื่นๆนะครับเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มส่งนะครับส่งข้อความเขาก็จะสามารถแชทกับเราได้ครับแล้วตรงนี้จะเป็นภาษาไทยก็ได้เป็นภาษาอังกฤษก็ได้เห็นไหมครับแล้วตรงนี้ครับคุณรัชพลครับผมก็ได้คำตอบเร็วมากเลยถูกต้องไหมครับคุณรัชพลครับผมแล้วอย่างนี้คำตอบพวกนี้เราสามารถหาการยืนยันได้ไหมครับว่าเข้าไปสืบค้นจากที่ไหนครับอาจารย์เดี๋ยวผมบอกอย่างนี้ก่อนนะก่อนที่จะไปสืบค้นนะดูข้างล่างตรงนี้เมื่อเขาตอบมาปุ๊บเนี่ยมีปุ่มแชร์ผมสามารถกดปุ่มแชร์ตรงนี้ได้ใช่ไหมครับอันนี้เราก็จะได้ลิงก์ส่งให้คนอื่นได้เลยถ้าเกิดว่าเขาตอบไม่ถูกใจกดปุ่มนี้ให้เขาคิดใหม่ตอบใหม่ครับคุณรัตพลถ้าเกิดเขาตอบดียกนิ้วให้เลยนะคุณรัตพลถ้าเขาตอบไม่ดีเราก็ dislike ระบบ AI จะได้จำได้ครับอันนี้ง่ายๆเนาะไม่มีอะไรซับซ้อนเมื่อกี้คุณรัตพลถามผมว่าแล้วถ้าเกิดว่าข้อมูลเนี่ยจะต้องเอาไปสืบค้นอินเทอร์เน็ตเพื่อให้ได้ข้อมูลที่มีแหล่งที่มาที่ไปทำได้ไหมดูตรงนี้นะครับเวลาที่คุณรัฐพลใช้ POE เนี่ยนะครับมันจะมี suggestion ข้างล่างนี้ดูอันบนสุดเลยนะ compare นะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ของ POE นะครับแล้วก็มีเขียนว่า web search ผมกดเลยนะตอนนี้เขาจะไปสืบค้นจากอินเทอร์เน็ตมาครับดังนั้นคำตอบใหม่นะครับคุณรัฐพลตรงนี้จะมีอ้างอิงให้ด้วยเห็นไหมนี่มีเลขหนึ่งเห็นไหมครับคุณรัฐพลแล้วข้างล่างนี้ครับนี่มีเลขหนึ่งคือความสัมพันธ์อินเดียไทยวิกิพีเดียกดเข้าไปก็จะเจอข้อมูลนะครับเลข2ถ้ามีอยู่ข้างบนก็คือ YouTube เลข3คือเปรียบเทียบกันมันกับปกครองไทยกับอินเดียมจรเลยปริทัศน์อย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมแล้วถ้าเกิดมองลงมาข้างล่างนะครับคุณรัชพลเขาจะ suggest หรือแนะนำการสืบค้นต่อแล้วมีตรงนี้ด้วยครับคุณรัชพล speak แปลว่าอะไรครับคุณรัชพลเป็นการพูดนะครับผมถูกต้อง AI ตัวนี้จะให้พูดก็ได้นะโดยที่จริงๆแล้วโพเนี่ยเขาพูดไม่เป็นแต่มันมี AI เจ้าหนึ่งเรียกว่า Eleven Labs ครับคุณรัตพล Eleven Labs เป็น AI ที่เขาเรียกว่าในโลกนี้น่าจะเป็นระดับท็อปของโลกเลยด้านการพากย์เสียงออกเสียงดังนั้นเราสามารถกดที่ตรงนี้ครับเขาก็จะอ่านคำตอบให้เรานะครับตรงนี้ทำได้ต้องบอกไว้ก่อนเพียงแต่ว่าภาษาไทยก็อาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางเนาะแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษสบายหรือเลยครับคุณรัตพลครับผมครับมันใช้งานได้ง่ายเลยครับอาจารย์เห็นแล้วน่าจะช่วยในการเรียนของนักศึกษาได้ดีขึ้นเลยนะครับโอ้ยจะเป็นนักศึกษาจะเป็นคนทำงานจะเป็นเด็กปตรีปโทปเอกอาจารย์บอกได้เลยครับคุณรัตพลใช้ได้หมดเลยนะครับเพราะมันง่ายนะครับแล้วก็คุณดูข้างล่างนะตรงนี้มันจะมีปุ่มเครื่องหมายบวกคืออะไรครับคุณรัตพลเราก็แนบไฟล์ได้จริงไหมใช่ครับและมีเครื่องหมายแปลงภาษีนะครับแปลงภาษีนี่คือทำอะไรรู้ไหมครับคุณรัตพลน่าจะไฮไลท์ข้อความรูปแบบไม่ใช่ clear context ก็คือลบมันทิ้งหมดเลยนี่ลบไปแล้วเห็นไหมครับอุ้ย
นะครับคุณรัฐพลถ้าคุณรัฐพลเห็นแบบนี้ก็จะใช้ POE ได้เป็นเห็นไหมครับเราสามารถที่จะลบคำตอบล่าสุดออกไปได้ด้วยมันดีงามไหมครับคุณรัฐพลครับผมน่าจะใช้งานได้ง่ายเลยนะครับ ตอนนี้จริงครับคราวนี้นะครับมันเรื่องที่หัวใจของเรากันแล้วครับอาจารย์คือเราอยากสร้างสมองนะครับ หรือแชทบอทของเราอ่ะเพื่อให้ตอบในสิ่งที่เราต้องการนะครับ อาจารย์ อันเนี้ยก็ทำได้ง่ายไหมครับอาจารย์โอ้โหคุณรัฐพลเป็นวัยรุ่นใจร้อนมากเลยเดี๋ยวผมจะสาธิตอะไรบางอย่างก่อนแล้วบอทจะตามมานะตอนนี้คีย์เวิร์ดของคุณรัฐพลคือสมองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูสมองก่อนตอนนี้นะผมจะลืมคำถามอันนี้ไปก่อนซ้ายมือข้างบนเนี่ยครับผมจะกดไปที่โลโก้ POE ซ้ายสุดบนสุดนะกดเข้าไปปุ๊บเรามาดูกันนะคำว่าสมองของคุณรัฐพลเนี่ยคือ AI ที่ให้บริการแต่ละเจ้านะครับ AI ที่เป็น ChatGPT ก็ใช้สมองของ ChatGPT AI ที่เป็น Gemini ก็ใช้สมองของ Gemini AI ที่เป็น Claude ก็ใช้สมองของ Claude อย่างนี้เป็นต้นแล้วบางคนเคยได้ยิน AI ชื่ออื่นไหมเช่น Midjourney เอาไว้สร้างภาพก็ใช้สมองของ Midjourney แต่ละคนเนี่ยแต่ละสมองก็เหมือนมนุษย์ธรรมดาแหละไม่เท่ากันหรอกครับแล้วบางทีบางคนก็เก่งวาดภาพคนบางคนก็เก่งเรื่องการเขียนใช่ไหมมันไม่เหมือนกันเลยดังนั้นถ้าเรามีโอกาสเข้าถึงสมองต่างๆเหล่านี้ได้ง่ายเนี่ยมันง่ายมากคุณรัฐพลคุณดูตามผมนะแล้วคุณจะตื่นเต้นข้างบนนี้ครับมีสัญลักษณ์โพนะเขียนว่า assistant ใช่ไหมคุณรัฐพลครับใช่ครับตรงนี้คืออะไรตรงนี้ก็คือ AI ของโพนะเมื่อกี้เราใช้ตรงนี้ด้วยสีเขียวแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของโพเหมือนกันนะครับนี่คือสืบค้นอินเทอร์เน็ตเห็นไหมเวลาตอบจะสืบค้นเน็ตตรงนี้มีอะไรClaude 3.5 Sonnet คุณรัฐพลครับแทนที่เราจะใช้ AI ของโพเรามาคลิก Claude 3.5 Sonnet อันนี้เป็นสมองเลเวลสูงมากของ Claude เลยนะเราสามารถที่จะใช้ Claude 3.5 Sonnet เนี่ยแก้ไขปัญหาหรือตอบโจทย์เราได้นะครับและตรงนี้มันดีงามมากเพราะว่าเราอาจจะสืบค้นนะว่าวัฒนธรรมไทยเทียบกับวัฒนธรรมอินเดียเป็นยังไงอันนี้ถามเหมือนเดิมมันก็ตอบได้นะแต่คุณรัฐพลคุณเชื่อไหมโอ้นี่ถ้าเป็นสายไอทีนะผมอาจจะบอกว่าสร้างเกมงูคุณรัฐพลรู้จักเกมงูไหมครับน่าจะเคยเล่นตั้งแต่โนเกียรุ่นเก่าดูวัยแล้วเนี่ยรู้เลยนะเนี่ยว่าเคยเล่นเกมงูในมือถือโนเกียใช่ไหมแต่คุณดูสิตอนนี้นะครับเขาใช้ความสามารถของ Claude AI นะครับสร้างโปรแกรมจริงๆให้ผมแหละคุณรัฐพลซึ่งตรงนี้ครับมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะจริงๆเราทำแบบนี้ใน Claude เองก็ได้เราเอามาทำในนี้ก็ได้มันใช้สมองเดียวกันประเด็นก็คือปลายทางผมจะได้โปรแกรมงูครับนี่คุณรัฐพลเห็นไหมแล้วตอนนี้ผมเล่นจริงๆด้วยเฮ้ยชุบโอ้โหผมงูยาวขึ้นแล้วเห็นไหมครับนี่คุณรัฐพลแข่งกับผมไหมไม่เป็นไรครับผมถ้าผมจะท้าคุณรัฐพลแข่งผมทำไงรู้ไหมตอนนี้ผมได้50 คะแนนยอมตายแล้วนะผมจะสามารถที่จะทำยังไงครับคุณรัฐพลนี่มันเป็น AI ค่าย POE ซึ่งผมบอกคุณรัฐพลไว้ก่อนหน้านี้ว่าแชร์ได้ใช่ไหมใช่ครับผมผมกดปุ่มจุดผมกดปุ่มแชร์ตรงนี้เห็นไหมครับนี่ copy share link แล้วผมก็สามารถส่งไปให้คนอื่นได้ซึ่งลิงก์เนี่ยจะเป็นหน้าจอประมาณอย่างเงี้ย poe.com/s แล้วก็ slash ยาวๆเห็นไหมครับทุกคนที่ได้ลิงก์ตรงนี้ไปแทนที่เขาจะต้องไปเขียนโปรแกรมเองเขาก็สามารถที่จะทำอะไรครับคุณรัฐพลสามารถที่จะเอาตรงนี้ไปเล่นหรือเอาไปดัดแปลงได้เห็นไหมสายเดฟคนเขียนโปรแกรมเจอโค้ดแบบนี้แล้วมันรันได้นี่คือความสุขครับเขาสามารถทำได้เลยและตรงนี้เป็นเสร็จแต่ถ้ายังไม่พอนะถ้าคอร์ส 3.5 Sonnet มันยังเก่งไม่พอคุณรัฐพลดูตรงนี้นะครับข้างบนเนี่ยนี่คือสมอง AI ที่เราใช้ล่าสุดขวามือนี่มีคำว่ามอครับนี่เลยเพียบเลยคุณรัฐพลรู้จักตัวไหนบ้าง ChatGPT รู้จักไหม CO Gemini 2.08 รู้จักไหม DeepSeek ค่ายจีนรู้จักไหมครับ Grok ของใครคุณรัฐพลรู้จักไหม Grok ของ Elon Musk ครับ Twitter หรือ X นั่นเอง Llama 3นะครับ Gemini คนละเวอร์ชัน Claude คนละเวอร์ชันล่ะทีนี้มาดูนะครับ O1 มีคำว่า Official แต่มีคำว่า Subscriber Access ตรงนี้อธิบายคุณรัฐพลไว้ก่อนนะอันนี้คุณรัฐพลจำเป็นจะต้องเป็นสมาชิก ChatGPT ส่วนตัวด้วยถึงจะใช้ตรงนี้ได้นะครับมันจะมีคำว่า subscriber access เนี่ยหลายอันเพราะว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมได้
นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับเลื่อนลงไปเลยครับคุณรัตพลเลื่อนลงไปเลยครับเลื่อนจนตัวเนี้ยผมเริ่มนิ้วล็อกแล้วครับเพราะว่า AI มันเยอะมากเลยคุณรัตพลรู้จักฟลักไหมรู้จักครับผมเอเคยอได้ยินมาครับเคยได้ยินฟลักเนี่ยเป็น AI ที่วาดรูปได้เทพมากเลเวลเดียวกับอันนี้เลยนะ Mid Journey โอ้ผมชอบใช้3ตัวเนี่ย Mid Journey Flux กับ Stable Diffusion 3 อันนี้นะสร้างภาพได้ง่ายมากแต่แทนที่คุณจะต้องเข้าแต่ละอันใช่ไหมคุณมาเข้าที่นี่เลยอ่ะที่เดียวเลยสะดวกมากเลยนะครับแล้วก็ยังไม่พอนะเลื่อนลงไปอีกเลื่อนลงไปอีกเลื่อนลงไปอีกเดี๋ยวเราจะเจอสิ่งที่แตกต่างเมื่อกี้เราสร้างภาพได้แล้วนะพี่อ๋อนะคุณรัตพลเราสร้างข้อความได้อันนี้คุณรัตพลเด็กจะสร้างอะไรวิดีโอไหมก็ดีครับอาจารย์ถ้าเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับคุณรัตพลเดี๋ยวเราจะเจอถ้านิ้วเราไม่ล็อกก่อนนะครับเราจะเจอ AI ที่สร้างวิดีโอได้ด้วยเช่นไฮเหลาของค่ายจีนคือถ้าใครไม่อยากเลื่อนอย่างผมก็เสิร์ชข้างบนนี้ได้นะครับไฮเหลานะครับหรือเฮเจนอะไรอย่างนี้มันก็มีมาในนี้ด้วยนะครับมาแล้วรันเวย์เห็นไหมครับรันเวย์ ML นี่สร้างวิดีโอนะครับดีมแมชชีนสร้างวิดีโอได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าเลื่อนไปก็จะมีอีกคือถ้าเลื่อนไปเรื่อยๆผมว่าวันนี้คงจะต้องใช้เวลาอีกเยอะกว่าจะเลื่อนไปจนจบเห็นไหมนี่ก็วิดีโออีกประเด็นหนึ่งผมก็คือเราจิ้มเลือกสมองที่เราต้องการใช้ครับอย่างที่ผมบอกไป AI บางตัวเก่งบางเรื่อง AI บางตัวเก่งอีกเรื่องถ้าเราเลือกใช้ถูกชีวิตเรามันก็จะดีจริงไหมเหมือนกับมีผู้ช่วยเลขาส่วนตัวหลากหลายไม่ว่าเราจะเรียนไม่ว่าเราจะทำงานนะครับหรือสายเขียนโปรแกรมเนี่ยมี Python เห็นไหมครับคุณรัชพลคุณเห็นแบบนี้แล้วคุณชอบไหมครับน่าสนุกเลยนะครับอาจารย์ใช้งานง่ายแล้วข้างล่างเนี่ยเขายังแยกหมวดหมู่ให้ด้วยข้างล่างตรงนี้นะครับคุณรัชพล Official Bot ทางการเนาะจากผู้ให้บริการต่างๆเช่น ChatGPT DeepSeek อย่างนี้เป็นต้นบอทที่เก่งเรื่องการใช้เหตุผลนี่ listening bot ที่เก่งทางด้านการสร้างภาพไม่ใช่ปั้นทำเป็นตัวนะนี่คือวัดภาพได้บอทที่เก่งเรื่องการสร้างเสียงและวิดีโอ audio and video bot ที่ได้รับความนิยมผ่านระบบ POE นะครับบอทที่เป็นฟีเจอร์บอทหรือบอทที่เขาเลือกมาโชว์บอทใหม่หรือ new bot ที่แนะนำเรื่องการเขียนโปรแกรมหรือช่วยเราเขียนโปรแกรมได้เลยโอ้เหนื่อยแล้วเนี่ยบอทที่เอาไว้เขียนนี่เขียนนะไม่ว่าจะเป็นเขียนเอเซเขียนรายงานส่งอาจารย์นะครับเขียนบทความเขียนโครงการโอ้ยอีกเยอะแล้วตรงนี้น่าจะถูกใจวัยรุ่นอย่างคุณรัตพลเกมบอทที่เล่นเกมได้เนี่ยยิ้มเลยนะครับ translation bot อันนี้จะถูกใจสายอย่างต้องแปลภาษาอย่างเช่นคณะศิลปศาสตร์นะครับเช่น analysis bot อันนี้ก็คือบอทที่วิเคราะห์ข้อความได้นะครับวิเคราะห์บทความได้ MyBot คือบอทที่ส่งเสริมเช่นเรื่องศาสนาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ HobbyBot ก็คือบอทที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมเสริมเขาเรียกว่าอะไรนะ Hobby ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะคุณรัตพลงานอดิเรกงานอดิเรกนะครับ Role Play Bot คือสมบทบาทคนอื่นเช่นเราอาจจะวันนี้เหงาไม่มีเพื่อนเลยเราเป็นโรคซึมเศร้าเราก็ให้มันมาคุยกับเราในบทบาทต่างๆ Utility Bots ไอ้ตรงนี้นะครับคือบอทอเนกประสงค์เช่นให้มันช่วยสร้าง PowerPoint ช่วยสร้าง Excel อย่างนี้เป็นต้น Professional Bot Advice Bot อันนี้ก็คือบอทที่ให้คำแนะนำเราในบางเรื่องเช่นทางด้านจิตวิทยานะครับบอทที่ช่วยให้คำแนะนำเรื่องของการลดปัญหาเรื่องการถูกบูลลี่อย่างนี้เป็นต้นอันนี้ผมเผลอไปโดนนะแต่คุณรัฐพลครับถ้าผมเลื่อนเนี่ยใช้เวลาอีกเยอะเลยเห็นไหมมันเยอะมากเรากำลังมีสมองเต็มไปหมดเลยดังนั้นตอบคำถามคุณรัฐพล POE เหมาะกับอะไร POE นักศึกษาก็เหมาะคนทำงานก็เหมาะอาจารย์ก็เหมาะคนเป็นโรคซึมเศร้าเหงาหงอยก็เหมาะคนที่ต้องการความก้าวหน้าในชีวิตก็เหมาะตอบสั้นๆมันเหมาะกับคุณนั่นเองครับทุกท่านครับดีไหมดีครับอาจารย์ครับแบบนี้ผมก็ไม่ต้องสร้างบอทเองก็ได้เนาะใช้บอทตัวเองก็ได้ไม่ใช่เรามาดูบอทจริงๆมันต้องมีเสียงตึงบ้างนะเพราะว่าการสร้างบอทมันเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นมากผมจะไปซ้ายมือนี่ครับคุณนัทพลข้างบนนี้มีโลโก้ POE กดปุ๊บกลับมาหน้าหลักปั๊บเลยนะอันต่อไปคือแว่นขยายกดไปตรงนี้ก็คือเราจะเห็นบอทหลายๆตัวที่เราเลือกใช้ได้นะครับอันต่อไปนี่สิรูปผียิ้มแล้วมีเครื่องหมายบวกผีหรือหุ่นยนต์ก็ไม่รู้นะตรงนี้นะครับคือการสร้างบอทเรามาเข้าสู่
ช่วงการสร้างบอทกันเลยนะคุณรัตพลครับถ้าไม่เคยใช้ TOE มาก่อนนะผมดื่มน้ำหน่อยเราจะต้องเจอเมนูนี้เขาบอกว่าก่อนที่จะสร้างบอทได้คุณต้องใส่ข้อมูลโปรไฟล์ให้เรียบร้อยก่อนมันจะขึ้นตรงนี้แล้วมีปุ่มสีม่วงนะครับ complete profile นะครับกดเข้าไปเลยครับไม่ต้องกลัวมันเจ็บกดเข้าไปปุ๊บตรงนี้นะครับคุณรัตพลจะสามารถที่จะอย่างแรกเลยนะครับอัปโหลดรูปตัวเองได้อัพ edit picture นะครับตรงนี้ผมจะขออนุญาตนะครับลองเลือกรูปของผมเข้าไปใส่ดูก็ได้ครับตรงนี้ผมเอารูปเข้ามาใส่แล้วนะครับกด next ไปพอผมมีชื่อเสียงในมีหน้าตรงนี้แล้วนะครับอันต่อไปคือต้องมีชื่อครับชื่อตรงนี้เราจะใช้ชื่ออะไรก็ได้นะครับเปลี่ยนเช่น55 Happy Man โอเค55 Happy Man นะครับกด next ไปตรงนี้เป็นชื่อเล่นก็ได้นะครับและสุดท้ายครับเขาจะให้เราใส่ username นะครับ username เช่นผมใส่ว่า Happy Man คนมีความสุขผู้ชายมีความสุขนะครับกดเซฟไปชื่อนี้มีคนเอาไปแล้ว Happy Man 999ก็แล้วกันนะครับดูสิโอเคผมเป็นusername ผมคือ @happyman 999นะครับดังนั้นเปลี่ยนรูปแก้ไขชื่อได้นะครับแล้วก็ตั้ง username ได้ตามใดที่มันไม่ซ้ำคนอื่นแล้วกดเซฟนะครับแค่นี้เองครับคุณรัตพลจะพร้อมสร้างบอทแล้วโอเคไหมง่ายไหม ง่ายครับผมทีนี้มาดูต่อไปนะคุณรัตพลเราจะมาสร้างบอทกันบอทที่สร้างได้ครับมันสร้างได้ดิดนิ้วเหมือนธานอสเลยมี5บอทที่เราจะสร้างกันวันนี้คือบอทอันนี้ครับเป็นพร้อมบอทคือเราจะใส่ instruction หรือคำสั่งเข้าไปใส่องค์ความรู้เข้าไปแล้วให้มันเป็นผู้ช่วยเราในเรื่องเฉพาะเรื่องเลยอันนี้ง่ายมากเราจะใช้ตัวนี้บอทต่อไปนะครับ image generation เอาไว้สร้างรูปในฟอร์แมตที่เราต้องการแต่ตรงนี้กับอันนี้วิดีโอเจเนอเรชัน2ตัวนี้นะครับเครดิตฟรีมันจะหมดไวมากโดยเฉพาะวิดีโอเนี่ยต้องจ่ายตังค์เขาก่อนด้วยดังนั้นจะไม่แนะนำนะครับเราจะแนะนำพร้อมบอทส่วน role play bot ก็คือเราจะให้ AI เนี่ยสมมติว่าเขาเป็นคนประเภทไหนเช่นเป็นอาจารย์ช้างซึ่งถ้าเกิดพูดถึงอาจารย์ช้างก็ต้องพูดถึงอาจารย์ที่ใจดีมีเมตตาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับนั่นคือเราให้ AI สมมติว่าเป็นอาจารย์ช้างหรือจะเป็นอาจารย์ช้างขาโหดก็ได้นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็คุยกับเขาจะได้เป็นคนที่เราอยากจะคุยด้วยในความเป็นจริงคือนักศึกษาก็สามารถที่จะกำหนดบทบาท AI ให้เป็นคนที่เราชอบครับเช่นเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นลอร์ดออฟเดอะริงส์อะไรอย่างนี้เป็นต้นเป็นไอรอนแมนเอาดังๆระดับโลกแล้วเขาจะเข้าใจแล้วก็ให้อธิบายเรื่องยากๆที่เราปกติไม่เข้าใจได้นี่คือโรลเพลย์ครับสุดท้ายคือเซิร์ฟเวอร์ไอ้ตรงนี้แอดวานซ์นิดนึงคือเราต้องเอาบอทมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ขอข้ามไปนะวันนี้นะคุณรัตพลครับเราจะมาดูพร้อมบอทนั่นเองคุณรัตพลพร้อมหรือยังพร้อมแล้วครับโอเคผมจะกดไปที่พร้อมบอทอย่างแรกเลยนะครับคุณรัตพลนี่คือหน้าจอที่จะเห็นข้างบนนี่คือพร้อมบอทถ้าเรากดไปตรงนี้เรายังเปลี่ยนเป็นแบบอื่นได้แต่เราจะใช้พร้อมบอทต่อไปนะครับ edit picture ถ้าเรากดตรงนี้เราสามารถที่จะอัปโหลดรูปภาพประจำบอทได้เช่นผมอาจจะใช้รูปผมก็ได้นะครับอันต่อไปครับ name คือตั้งชื่อครับตั้งชื่อตรงนี้จะมีความยาว 4-20 ตัวอักษรอาจจะเป็นตัวอักษรนะครับซึ่งต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับจะเป็นตัวเลขก็ได้จะเป็นจุดเป็นขีดบนขีดล่างได้หมดเลยครับเช่นตรงนี้ผมจะพิมพ์ว่า happy man SPU นะครับเพราะเดี๋ยวผมจะเทรนให้บอทเนี่ยอธิบายอะไรที่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยศรีปทุมให้ผมหน่อยนะครับต่อไป description เขาบอกว่าช่วยเขียนคำอธิบายหน่อยจะให้บอทนี้ทำอะไรผมก็จะบอกว่าอันนี้พิมพ์ไทยได้นะครับได้ถึงรวมแล้ว 4,000 ตัวอักษรผมจะพิมพ์คำว่า happy man giving information about ศรีปทุม University SPU in the language that Gen Z like โอเคนะครับพี่อ๋อครับคุณรัตพลครับ
ตอนนี้ผมมีคำอธิบายให้คนอื่นมาอ่านแล้วก็รู้ว่าอ๋อบอร์ดนี้จะอธิบายเกี่ยวกับมหาลัยศรีปทุมในภาษาที่ Gen Z ฟังแล้วชอบตรงนี้จะเขียนคำอธิบายเป็นภาษาอะไรก็ได้นะครับคุณรัชพลถนัดภาษาฮีบรูก็ใส่ฮีบรูก็ได้นะผมถนัดอังกฤษกับไทยนะครับแต่ทีนี้มาดูตรงนี้ครับนี่คือสิ่งที่มีค่ามาก behavior ตรงนี้เราสามารถเลือกบอทที่จะมาตอบเราได้นะครับตรงนี้แหละคุณรัชพลชอบอะไรเช่นชอบค่ายคลอสก็เลือกคลอสได้เห็นไหมคลอส3ให้กู GPT-4o mini นะครับอันนี้จะเป็นอันที่มันเก่งๆทั่วไปอันต่อไปนี้คือเก่งเรื่องตัวอักษรครับคลอส 3.5 Sonnet นะครับ GPT-4o Gemini 2.08 Grok 2 Gemini 1.5 Pro คลอส 3.5ให้กูและอีกมากมายเนี่ยเห็นไหมเราเลือกแต่ละอันได้ครับคุณรัฐพลก็แล้วแต่คุณรัฐพลจะเลือกในเคสนี้ผมขออนุญาตลองเลือกอันนี้ก็แล้วกันเนาะเมื่อกี้ผมสาธิตทำเกมด้วยตัวนี้คอร์ส 3.5 Sonnet ขอเลือกอันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันต่อไปครับคุณรัฐพลตรงนี้คือพร้อมครับพร้อมตรงนี้นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องสั่งเขาชัดๆนะครับแล้วถ้าใครถนัดภาษาอังกฤษได้อันนี้จะดีที่สุดใครไม่ถนัดภาษาอังกฤษพิมพ์ไทยก่อนแล้วใช้ Google Translate แปลแล้วมาวางตรงนี้ก็ได้ผมจะบอกว่า you are a fun person คุณเป็นคนตลก you often แปลว่าคุณสามารถ communicate in the way that Gen Z like นะคุณเป็นคนสื่อสารกับ Gen Z ได้ผมเป็น Gen X นะจริงๆคุยกับ Gen Z นี่ข้าม2 Gen เลยนะครับข้าม Y ไป Z เลยดังนั้นผมต้องเปลี่ยนวิธีการคุยนะครับแล้วก็ you will use your knowledge about SDU to give information to Gen Z in the way that is informative and fun อันตรงนี้ผมแปลไทยให้ผมบอกว่าให้คุณคิดว่าคุณเป็นคนสนุกคุณสามารถสื่อสารกับ Gen Z ได้เก่งมากเลยนะครับคุณจะใช้ความรู้ของคุณเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยศรีปทุมเนี่ยให้ข้อมูลของมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยให้กับ Gen Z ในรูปแบบที่ informative ที่มีข้อมูลที่มีประโยชน์แล้วก็ปั่นนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยนะ you will write in Thai เพราะว่าให้พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับตรงนี้เอาสั้นๆจริงๆเราเขียนเพิ่มได้นะเช่นเราอาจจะสามารถบอกได้ว่าเมื่อคุณตอบคำถามแล้วให้คุณถามทุกครั้งว่าเขาเข้าใจไหมถ้าเขาไม่เข้าใจเขาจะได้ถามใหม่ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับอันต่อไปนะครับคุณรัชพล optimize prompt for previews นะครับถ้าเราเปิดตรงนี้ระบบของโพลนะครับเขาจะช่วยเรียบเรียงพร้อมใหม่ให้เราในเคสนี้ผมไม่ชอบเปิดเพราะว่าเดี๋ยวมันเปลี่ยนไปหมดแต่ตรงนี้ครับคุณรัชพลตรงนี้นะสำคัญมาก knowledge base คุณรัชพลว่ามันคืออะไรน่าจะเป็นอะไรที่เป็นความรู้หลักหรือเปล่าครับอาจารย์ถูกต้องความรู้หลักในเคสนี้เนี่ยผมได้เตรียมข้อมูลเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยศรีปทุมไว้นะครับผมจะสามารถที่จะอัปโหลดข้อมูลเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับมาใส่ได้ตอนนี้ผมมี2ไฟล์ที่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยศรีปทุมไฟล์ซ้ายเนี่ยเซฟมาจากหน้าวิกิพีเดียเป็น PDF เลยนะครับมหาวิทยาลัยศรีปทุมไฟล์ขวาเนี่ยเอามาจากคู่มือนักศึกษาครับแล้วก็สามารถที่จะอัปโหลดไปได้ตอนนี้ครับระบบเขากำลังอัปโหลดไฟล์ไปซึ่งเดี๋ยวจะมีทริคนะคุณรัตพลครับเดี๋ยวจะมีทริคนะครับว่าต้องกังวลอะไรไหมนะครับแต่ทีนี้ถ้าเลื่อนลงมาระหว่างรอเขาอัปโหลดตรงนี้ greeting message นี่คือข้อความที่ทุกคนจะเห็นเมื่อเข้ามาที่บอร์ดนี้ตอนนี้ผมจะพิมพ์ว่าสวัสดีทุกคนอยากรู้ก็ถามมาเลยครับนี่พยายามคิดว่าตัวเองเป็น Gen Z สุดๆแล้วนะเห็นไหมครับนี่คือข้อความที่ทุกคนจะเห็นครับไฟล์แรกตอนนี้อัปโหลดเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมอัปโหลดเสร็จเมื่อ 5:53 นาทีไฟล์ที่2ยังไม่เสร็จนี่มาดูข้างล่างนี้นะครับระหว่างรออัปโหลดไฟล์ที่2นะตรงนี้มีคำว่า Advanced ครับคุณรัชพลเมื่อกดเข้าไปนะครับ
ตรงนี้จะมีคำว่า suggest reply suggest reply แปลว่าเมื่อเขาตอบเราแล้วเขาจะมีคำแนะนำว่าคุณอยากจะถามแบบนี้ต่อไหมปรากฏขึ้นมาอันนี้อำนวยความสะดวกผู้ใช้งานนะครับเขาจิ้มตรงนั้นปุ๊บเขาก็ไม่ต้องพิมพ์เองตรงนี้ผมจะเปิดให้ออนอันต่อไปครับ render markdown content ก็คือเขาจะมีการปรับปรุงข้อความที่ตอบตรงนี้ปิดไว้ดีกว่านะครับไม่ต้องไปยุ่งกับเครื่องหมายพิเศษอะไรต่างๆนะครับ custom temperature ตรงนี้คำว่า temperature ก็คือความฟุ้งซ่านในการตอบนะครับถ้าเกิดว่าเราค่าสูงสุดมัน1ถ้าเราไปที่1ปุ๊บเนี่ยเขาจะฟุ้งซ่านมากจะคิดตอบแบบเหมือนกับคนที่คิดฟุ้งซ่านตอบนอกเรื่องเยอะถ้าเราไม่อยากให้เขาตอบฟุ้งซ่านเลยเราก็จะเลือกเป็น0นะครับถ้าเอากลางๆเราก็เลือกจะ50อันนี้เลือกที่ชอบได้เลยนะถ้าผมทำบอทที่จะต้องตอบข้อมูลที่มันเป๊ะๆผมจะเลือก0ครับโอเคไหมคุณณัฐพลถ้าเราตั้งครับผมถ้าเราตั้งค่าศูนย์นี่คือเขาจะไม่ฟุ้งซ่านเลยใช่ไหมครับเขาจะพยายามไม่ฟุ้งซ่านให้เราครับผมนะครับไม่มีการรับประกันว่าจะไม่ฟุ้งซ่านต่อไปนะครับโปรไฟล์ make bot publicly accessible ตัวนี้เปิดให้ใครก็ได้ในโลกนี้เสิร์ชเจอแล้วก็ใช้ได้แค่ที่ผมปิดนะเพราะผมอยากจะบริการเฉพาะบางคนที่ผมรักเช่นนักศึกษามหาวิทยาลัยศรีปทุมเท่านั้นต่อไปครับ related bot recommendation ก็คือเขาระบบของโพเนี่ยจะแนะนำบอทอื่นๆที่มันสอดคล้องในตรงนี้ในเคสที่ผมก็ไม่เอาไม่มีอันไหนมาใกล้เคียงผมหรอกนะครับแล้วก็สุดท้าย show prompt in your bot profile คือให้เห็นพร้อมข้างบนอันเนี้ยนะครับในเคสนี้ผมไม่ให้ดูนะผมก็จะปิดครับและสุดท้ายเซสชันนี้ยังไม่เปิดใช้นะ monetization ก็คือถ้าเราสร้างบอทแล้วมันดีเวลาคนมาใช้นะครับโพจะแบ่งเงินให้เราด้วยแต่ในเคสนี้ไม่เอานะคุณรัฐพลตรงนี้อัปโหลดเสร็จแล้วครับผมเมื่อเสร็จปุ๊บทำอะไรต่อคุณรัฐพลเห็นปุ่มสีม่วงๆตรงสีฟ้าตรงนี้ไหมครับกดไปปุ๊บมันจะสร้างบอทเลยเอาละครับตรงนี้เราร้องเพลงช้างรอได้เลยแต่ว่าบอกเลยคุณจะนี่เห็นไหมเสร็จแล้วยังไม่ได้ร้องเลยทีนี้ตอนนี้ครับจะเห็นได้ว่ามีรูปประจำบอทผมใช้รูปของผมใช่ไหม Happy Man SPU by Happy Man 999นะครับเอาไว้แชทนะครับแชร์ให้คนอื่นได้ด้วยนะครับดูโปรไฟล์ได้ด้วยหรือ follow หรือ unfollow ก็ได้นะครับจุดตรงนี้ถ้ากดไปปุ๊บนะครับผมเป็นเจ้าของบอทผมก็ edit ได้ลบได้คนใช้ทั่วไปจะไม่เห็นปุ่มตรงนี้นะครับและเห็นไหมคำโปรยสวัสดีทุกคนอยากรู้อะไรถามมาเลยครับโอเค SPU มีอายุกี่ปีโอเค enter เห็นไหมครับตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นครับคุณพี่อ๋อรัฐพลครับเขาก็จะไปหาข้อมูลจากฐานข้อมูลตอนนี้อาจจะมีข้อมูลไม่หมดนะครับแต่เขาก็พยายามตอบเห็นไหมแล้วก็บอกด้วยนะว่าศรีปทุมเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่งมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือตรงนี้เมื่อกี้คุณรัฐพลถามผมว่าถ้าผมเลือก temperature เป็น0มันจะไม่เอาข้อมูลอื่นมาใส่ไม่คิดมากใช่ไหมนี่แหละถูกต้องมันซื่อสัตย์มากเลยเห็นไหมข้อมูลที่ให้ไม่ได้บอกอายุของศรีปทุมไม่ได้บอกปีก่อตั้งดังนั้นตรงนี้ครับเขาก็พยายามหาข้อมูลที่มีประโยชน์มาให้นะครับแล้วก็เราก็แชทต่อไปได้เรื่อยๆเห็นไหมแล้วตรงนี้ครับมีคำแนะนำในการสืบค้นเห็นไหมก็จิ้มต่อได้ง่ายไหมครับคุณรัตพลโอ้ง่ายมากเลยนะครับอาจารย์สะดวกมากเลยครับในการสร้างแชทบอทเนี่ยนะฮะแต่ถ้าผมให้คุณรัตพลใช้บอทนี้ผมทำไงผมกดตรงนี้ก็ได้แชร์ข้างบนนี้หรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ดีกว่าเนี่ยแชร์บอทนะครับกดไปปุ๊บผมได้ลิงก์นะครับลิงก์ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะดูนะคุณรัตพลo.com/ นี่เลยครับชื่อตรงนี้ Happy Man SPU เห็นไหมครับผมนี่นะนี่คือลิงก์นะครับดังนั้นมันเป็นภาษามนุษย์เนี่ยเราแชร์ไปคนก็จะจำpro.com/ อะไรนะครับเคสนี้เป็น Happy Man SPU อย่างนี้เป็นต้นตัวใหญ่ตัวเล็กไม่เหมือนกันนะครับทีนี้คุณรัตพลคุณเห็นอะไรบางอย่างไหมนี่เลข338คืออะไรครับอาจารย์อันนี้ไม่ใช่หวยงวดหน้านะคุณรัตพลแต่ตรงนี้มันก็คือทุกครั้งที่ AI ทำงานนะครับเขาจะต้องใช้พลังสมองในโลกของ AI เขาเรียกว่าโทเก้นในโทเก้นนี่คืออะไรครับคุณรัชพลมันก็คือระบบที่ AI จะนับวิธีคิดของเขาต้องอ่านตัวอักษรกี่ตัวอักษรคิดวิธีตอบเช่นกว่าจะตอบเนี่ย
เขาต้องไปเปิดอ่านตำรากี่เล่มกว่าจะมาตอบเรา มันเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับดังนั้นตรงนี้เขาบอกว่าแต่ละครั้งที่แชทในนี้ต่อให้ใช้ได้ฟรีเขาก็มีข้อจำกัดแต่ละครั้งเขาจะคิด338เครดิตหรือ338 point ซึ่งถ้าใครใช้โปรเวอร์ชันฟรีกับคุณรัตพลทุกวันคุณจะมีให้ใช้ 3,000 points ฟรีๆเลยแล้วทุกวันเราก็รีเซ็ตใหม่วันละ 3,000 point ถามว่าเช็คได้ยังไงคุณรัตพลดูตามผมนะซ้ายมือนี้ครับมีกดไปหน้าจอโปรหลักใช่ไหมมีสืบค้นบอทได้สืบค้น AI ที่จะเป็นสมองได้มีบอทนะครับมีประวัติการแชททั้งหมดใช่ไหมครับมีบอทที่เราสร้างนะครับมีตรงนี้ครีเอเตอร์ไปดูคนอื่นๆที่สร้างบอทที่เปิดเป็นสาธารณะมีอะไรบ้างนะครับแต่ตอนนี้เมืองไทยยังไม่เปิดเพราะตรงนี้เป็นเรื่องของการได้ตังค์แล้วคนใช้เขาก็จะคนใช้บอทที่เราสร้างเขาก็จะแบ่งตังค์ให้เรานะครับอันต่อไปครับโปรไฟล์ในโปรไฟล์ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลของผมนะครับว่าผมสร้างกี่บอทไปแล้วที่เปิดเผยเป็นสาธารณะตอนนี้เราจะเป็นศูนย์บอทเพราะบอทเมื่อกี้ผมซ่อนไว้เป็นส่วนตัวใช้มือตรงนี้ครับ setting ตรงนี้แหละครับคุณรัตพลครับจะบอกว่าผมใช้ฟรีอยู่เห็นไหมเห็นคำว่าฟรีนะตรงนี้แล้วก็ทุกวันตรงนี้ครับจะมีให้ใช้ 3,000 บอทขอโทษครับ 3,000 เครดิตหรือ 3,000 points นะครับตอนนี้ผมสร้างบอทขึ้นมา1บอทแล้วผมก็แชทตั้ง 3-4 ครั้งแล้วใช่ไหมคุณรัตพลตอนนี้ขนาดใช้ตั้งเยอะผมยังเหลือตั้ง 2,178 points เนี่ยยังแชทได้อีกหลายรอบเลยยังสร้างบอทยังไม่เปลืองนะไม่เกี่ยวกับ point แต่แชทถามใครเมื่อไหร่เนี่ยมันจะคิดแต้มคิด point นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมเหลือตั้ง 2,178 point ดังนั้นถามได้อีกเยอะเลยอ่ะนะครับแล้วก็ดูตรงนั้นตรงนี้มันจะรีเซ็ตกลับเป็น 3,000 point ในอีก12 ชั่วโมง 59 นาทีนะครับแล้วก็เขาก็จะบอกว่าเพื่อเตือนเราเขาจะบอกว่าถ้าแชทใดๆมันใช้ point เกิน750 point ในการแชทมันจะเตือนเราด้วยเห็นไหมครับครับดังนั้นตรงนี้ครับคุณรัตพลถ้าเราเห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะใช้ poe.com เป็นผู้ช่วยเราไม่ว่าจะเป็นทำ assignment ส่งอาจารย์เขียนบทความทำงานเขียนโปรแกรมนะครับได้หมดเลยนะแล้วถ้าเกิดใครมาที่ตัว setting ตรงนี้เรายังสามารถที่จะเลือก default bot ได้นะครับตอนนี้มันเป็นAI ของ Pro ใช่ไหมเราสามารถเลือกเปลี่ยนเป็น Claude ก็ได้เป็น GPT ก็ได้เป็น Gemini ก็ได้เป็น Mistral เป็นตัวไหนก็ได้เป็น DeepSeek ก็ได้มันจะเป็น default ให้แต่ผมแนะนำนะของ Pro Assistant ตัวนี้ก็โอเคสำหรับทั่วไปนะครับทีนี้ข้างล่างเนี้ยถ้าเกิดใครเลื่อนมาดูจะเจอ language มันเขียนว่า English ใช่ไหมใช่ครับต้องยอมรับก่อนนะครับมันเป็นข้อจำกัดไม่มีภาษาไทยนะครับตอนนี้มีแค่นี้ดังนั้นถ้าใครไม่ถนัดภาษาอังกฤษไม่ต้องตกใจนะก็เปิด translator ของเว็บเบราว์เซอร์ก็จะใช้ได้นะครับและนี่คือ poe.com หรือ po.com ที่มันใช้ง่ายใช้ดีใช้ฟรีแล้วก็ใช้ได้เลยนั่นเองนะครับคุณรัตพลเป็นยังไงบ้างครับครับผมครับอาจารย์ครับเห็นแล้วน่าใช้งานมากเลยนะครับเพราะว่าโพลตัวนี้นะครับก็จะช่วยให้น้องๆเรียนได้อย่างง่ายนะครับมีผู้ตอบคำถามให้มีที่ปรึกษาให้รวมถึงยังช่วยแนะนำไอเดียในการนำเสนอผลงานได้นะครับอันนี้ถ้ามีรุ่นถ้าคิดถึงสมัยก่อนถ้ารุ่นผมมีอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับอาจารย์เนาะแต่เราไม่มีผิดที่เกิดเร็วไปใช่ครับผมครับผมครับครับครับผมครับดังนั้นตรงนี้เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับนี่ก็ใช้เวลาเยอะแล้วล่ะนะครับใครดูตอนนี้ก็ไปลองเล่นดู AI ทุกเจ้านะครับใช้หลักการเดียวเท่านั้นแหละครับคุณรัตพลรู้ไหมใช้หลักการอะไรครับผมคุณธรรมรู้จักไหมคุณธรรมดูยูเซลใช่ไหมครับไม่คุณน่ะลงมือทำดูยูเซลนะครับลงมือทำบ่อยๆเดี๋ยวคุณก็จะเก่งเองนะครับแล้วก็คุณจะพบว่าเมื่อได้รู้จักเมื่อได้ลองใช้คุณจะหลงรัก poe.com ครับผมครับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณดร.วรสงษ์ดวงจินดานะครับที่มาให้ความรู้กับเรานะครับครั้งหน้าจะมี AI อะไรตัวใหม่นะครับอย่าลืมติดตามชมได้เลยนะได้เลยครับได้นะครับแล้วพบกันในโอกาสนั้นนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับ
ครับ